สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปหากิ้งก่ากันเฮ้ยไปสวนยางสวนยางอะไรมันไม่มีตรงนู้นมันแดดร้อนอาสู้ไม่ไหวอันนี้คือไหมน้ำเหนืออันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรที่จับกิ้งก่าแล้วในมือเหนือล่ะคืออะไรใส่กิ้งก่าโอเคเดี๋ยวมันมีอาหารกิ้งก่าอยู่ด้วยนะไหนอยู่บ้านหนึ่งโอเคโอ้ยเหม็นฉี่ว่ะใครมันมาฉี่ใส่ข้างบ้านโอ้ยมีโถขี้ด้วยน้ำเหนือระวังนะอุ๊ยอะไรบ้าเดินดูด้วยสิอันนี้เรามาจับกิ้งก่าที่ไหนอ่ะสวนยางไปเดินลงไปถ้าแม่เห็นคลิปนี้แม่จะด่าอากับเหนือเพราะว่าพาเหนือมาให้ยุงกัดโอ้ยมีป่าสับปะรดโอ้พายนะโปป่าสับปะรดเต็มเลยกิ้งก่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะเราต้องหายังไงอ่ะอยู่บนกอไผ่เหรอเข้มอ๋อต้องมองหาก่อนใช่ไหมเดินไปทางไหนเดินไปทางนี้ดีกว่าไหมทางนี้เพราะมันอยู่สูงหรือว่าอยู่เตี้ยอยู่สูงไปเดินเราต้องค่อยๆเดินนะสูงกว่าเดิมหรออู้ต้นยางสูงมากต้องกระโดดมันสูงท่วตรงนู้นน่ะหรอตรงนู้นน่ะต้นที่ไม้ชี้มาอ๋อเราต้องค่อยๆเดินไหมอ่ะต้นที่ไม้นี่3 เส้นน่ะไม่ใช่4 เส้นน่ะอ๋อฮะเราต้องค่อยๆเดินไหมเดี๋ยวกิ้งก่าจะได้ยินเสียงเราแล้วกิ้งก่ามันมีหูด้วยเหรออ้าวถ้ามันไม่มีหูแล้วมันเห็นเราแล้วทำไมมันวิ่งหนีได้อ่ะนี่หรอสนีกเกอร์ที่เหนือชอบอ่ะที่เหนือบอกใช่โอเคทีหลังก็บอกแม่ซื้อมาเราเจออยู่แต่เราเจอไม่จังด้วยอ้าวสรุปมาคล้องกิ้งก่าหรือว่ามาเก็บเม็ดยางหรือว่าเราจะจับไก่ดีจับไก่เลยไหมเอาเชือกคล้องคอไก่เลยไหมเอาเชือกคล้องคอไก่เลยไหมไม่ค่ะฮะก็มันตายหรอกิ้งก่าก็ตายเหมือนกันนะมันไม่ตายมันมีอาหารอยู่เดินไปจะได้สักตัวไหมเนี่ยโอ้ยต้องเดินช้าๆแบบนั้นแหละกิ้งก่ามันทำท่ายังไงอะท่ากิ้งก่าโอ้ยอยู่อย่างนั้นเลยเหรอแล้วลิ้นล่ะโอ้ยกินอะไรอ่ะแบบนั้นอ่ะกินอะไรก็ได้จ่อไปโอ้ยจะเจอไหมเนี่ยมองดูแต่พื้นว่ามันมีอยู่นะแต่เราจะเจอไหมเฮ้ยเหนืออันนี้มันคืออะไรอ่ะน่ะเอาไว้ใส่อะไรอ่ะไม่ต้องบอกก็รู้แล้วคืออะไรบ้านหมูพังโอ้เมื่อก่อนมันมีหมูอยู่ตรงนี้เหรอใครทำอ่ะแม่อาเนี่ยโอ้เหนือเคยเห็นมาก่อนไหมนายยังจำหน้าอยู่หรอมียางด้วยตรตงนั้นก็เล้าหมูตรงนู้นเหรอโอ้แล้วหมูหรืออ่างล้างหน้าเล้าหมูโอเคระวังยุงกัดด้วยไปกันไปสิไหนครับตายแล้วน้ำเหนือระวังนะเหนือว่าแม่จะด่าเราไหมเรามาที่เนี่ยด่าเหรอเราควรจะกลับไหม เดินไปก่อนมันยังไม่เจอสักตัวเลยถ้ามันยังไม่เจอตอนเย็นเดี๋ยวเราไปตรงฝั่งนู้นกันนะโอเคเหนือระวังนะอย่าต้องขี้ยูใช่ใครทำไว้อ่ะทางเดินน่ะเฮ้ยทำไมต้นยางต้นนู้นมันล้มแบบนั้นอ่ะกิ้งก่าปีนมันหรือเปล่านู่นเดินไปสำรวจดูสิใช่ไก่น่ารักจังอ่ะโอ้ยไก่น่ารักจังอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรเนี่ย เนี่ย แล้วหมู เล้าหมูเหรอ เฮ้ย เจอแล้ว stop กิ้งก่านั่นน่ะอยู่ตรงปลายๆอย่าเดินแรงเดี๋ยวมันวิ่ง ไปได้ไหม เห็นหรือยัง ไปแล้วแล้วเสียงดังเกินไปเดินไปข้ามไปลอดไป ไปแล้วเราเสียงดังเกินระวังงูนะมีงูไหมอุ้ยตกใจ มันกรีดได้ไหมเนี่ยมันล้มแบบเนี้ย อยู่ได้ หรอ ระวังงูนะ ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ เนื้อยุงกัดหรือเปล่า ระวังมด ระวังงู เห็นสักตัวหรือยัง โอ้อาจะไปได้ยังไง เนื้ออาจะไปได้ยังไง รอดเหรอ เลี้ยว ช่วยด้วยอึ๊บไป โอเคอุ้ยรถคันนั้นมาเสียงดังอ่ะ เจอไหม ไม่ได้แล้วกลับกันเถอะ กลับกันเถอะ กลับทำไม มันยังไม่ได้อ่ะ ว้าว pineapple look ช่วยหาหน่อยดิ หาอะไร กิ้งก่าเหรอ โอเค ว่ามันมีนะ แต่ว่าเราหาไม่เจอ มันซ่อนหรือเปล่าแล้วซ่อนตรงไหนเนี่ย เราทำเสียงดังๆให้มันออกมาไหม กิ้งก่ามันทำเสียงอย่างนี้ใช่ไหม มันร้องยังไง ร้องเหมือนเสียงแม่แหละ แต่เนื้อทำไม่ได้ทำได้ไหม มันถ้าเกิดมันมีเสียงร้องเหมือนกิ้งก่า มันจะออกมา เพราะว่ามีคนร้องมันคิดว่าเป็นเพื่อนมัน แล้วอาไม่เคยได้ยินเสียงตัวอย่างอ่ะ มันต้องตัวอย่างยังไงอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแม่ทำเสียงยังไง แต่ถ้าก็ตรงนี้ไก่ ไปกันเถอะ ไปจับไก่ จับไก่เลยเหรอ เอาอันนี้นะคล้องคอเลยนะ นี่นะคล้องคอเลยนะคล้องคอไก่เลยนะ อันจับไก่ โอ้ช่วยด้วย อีกแล้ว ระวังนะไก่ เออช่วยด้วย ระวังมดแดง เหนือนั่นแหละอย่าจับ โอ้ ขยับเบาๆสิ โอเค เดี๋ยวตู้ใหญ่ก็ตื่น โอเคเอาเบาๆไปบอก